ก็เดี๋ยวจะไปหาของขวัญปีใหม่กันนะคะเลือกซื้อให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนเป็นของขวัญปีใหม่เนาะก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีนะคะก็เดี๋ยวไปรอดูด้วยกันนะว่าเผื่อมีไอเดียอะไรในการซื้อของขวัญปีใหม่กันนะคะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันในสภาพเบ็ดลุกไม่ใช่นะคะคือตอนนี้นะคะก็เป็นวันหยุดก็เลยกะว่าจะไปช้อปปิ้งพักหมองนะคะพักหมองช่วงนี้นะใกล้เทศกาลปีใหม่เฮ้ยแป๊บๆผ่านแบบไปเป็นปีแล้วอะยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะที่เคยคิดไว้ว่าจะลดความอ้วนนั้นก็ยังอ้วนเหมือนเดิมก็เดี๋ยวจะแต่งตัวออกไปซื้อของนั่นแหละค่ะเราก็จะไปหาแบบของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสนะให้เพื่อนให้ตัวเองให้แฟนให้พ่อแม่ให้พี่น้องให้เพื่อนร่วมงานค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีก็ไปเดินดูช้อปปิ้งกรุบกริบได้ก็ได้เผื่อแบบว่าให้เพื่อนๆดูไปด้วยว่ามีอะไรเป็นไอเดียที่แบบพอจะซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้บ้างนะคือใครมีไอเดียอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแชร์บอกกันได้นะคะแต่ส่วนตัวเมย์ชอบซื้อของอะไรที่มันแบบใช้ได้จริงๆนะอิงจากความชอบของตัวเองก็เลยจะคิดว่าเฮ้ยเราชอบคนอื่นน่าจะชอบเหมือนกันแล้วตลกมากปีที่แล้วอะไปซื้ออะไรให้เพื่อนรู้ปะไปซื้อหม้อเขาคิดว่าเฮ้ยหม้อก็ได้ใช้ต้มมาม่านะมีประโยชน์เผื่อแบบเพื่อนหิวอะไรอย่างนี้ไหนๆก็จะได้แต่งตัวออกไปข้างนอกแล้วเนาะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาพูดเรื่องผมนิดนึงเป็นอีกหนึ่งคำถามที่มีคนถามเยอะมากนะเพราะสังเกตสิเป็นผมยาวมากนี่ถึงหลังนะคะแล้วก็มีความแบบหนาประมาณนึงแต่ว่าก็ไม่ได้หนามากนะแต่คือก็ไม่ได้บางเท่ามาก่อนเนาะด้วยความที่เราบำรุงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยมากก็คือใช้ได้แบบผมอะไรใช้เครื่องเป่าผมยังไงให้แบบว่าผมแห้งเร็วหรือว่าเบื่อไหมที่ต้องสระผมบ่อยๆเอาจริงไม่สระผมแบบอาทิตย์หนึ่งน้อยมากเพราะเป็นคนแบบขี้เกียจสระผมคือสังเกตดิดูดิเห็นว่าผมยาวมากแล้วก็คือเป่าผมกว่ามันจะเสร็จกว่ามันจะแห้งมันค่อนข้างใช้เวลานานนะบางทีก็รู้สึกว่าอยากตัดผมค่ะแต่จินตนาการนะคะถ้าเกิดเมย์ผมสั้นจะไม่เข้าเลยค่ะจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่อยากตัดผมเราก็ต้องมีไดร์เป่าผมที่มันช่วยให้ผมยาวๆแห้งได้เร็วๆถูกไหมซึ่งตัวที่ลองใหม่นะคะไดร์เป่าผมอันนี้เป่าผมแห้งเร็วภายใน5 นาทีเมย์ลองมาแล้วนะคะคือผมเนี่ยเพิ่งสระเสร็จอย่างเงี้ยวันนั้นลองแล้วแห้งเร็วมากจนแบบว่ารีบโพสต์ลงในเฟซบุ๊กว่าโอ้ my god ไดร์เป่าผมอันนี้เหมาะสำหรับชนีผมยาวเฟื่อยแบบเรามากเพราะมันแห้งเร็วจริงประหยัดเวลาชีวิตไปได้เร็วมากๆนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะของ Panasonic ต้องบอกเลยนะว่า Panasonic เป็นแบรนด์ไดร์เป่าผมที่แบบใช้มาตั้งแต่ยังเด็กๆใช้ตั้งแต่ยังแบบรุ่นแม่อะไรเงี้ยเพราะเป็นแบรนด์ที่ทนมากๆแล้วแบบคือเรื่องไดร์เป่าผมเลยว่าเขาดีมากๆคือทั้งที่แบบซื้อเองมาหลายรุ่นแล้วนะคะแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกใหม่นะคะเขาบอกว่ามันมีความแรงของลม 2,500 วัตต์ซึ่งเดี๋ยวให้ดูว่ามันแรงมากว่าเป่าทีนี้หัวปิวหน้าสะบัดกันเลยทีเดียวนะคะแต่มันดีตรงไหนรู้ป่ะคือเมย์ชอบมากเลยนะเรื่องลมแรงแต่ว่าผมไม่เสียคือถ้าเกิดเป็นไดร์เป่าผมตามร้านอะไรเงี้ยมันแรงจริงแล้วมันก็ร้อนจริงมันแห้งไวจริงแต่ว่าคือแบบส่วนตัวจะรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ได้บำรุงมากผมจะมีความแห้งกรอบใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้เป็นไดร์บ้านไงเขาก็จะมีแบบระบบนู่นนี่นั่นที่รักษาความชุ่มชื้นของผมเราอยู่เดี๋ยวไปเป่าให้เสร็จทีเดียวดีกว่าแล้วค่อยมาให้ฟังว่าแบบชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอะไรยังไงนะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเป่าเสร็จแล้วประมาณแบบ 5-6 นาทีด้วยลมร้อนสลับลมเย็นนะแล้วแต่ความชอบแต่ถ้าเกิดใช้ลมเย็นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเพิ่มความนานขึ้นนิดนึงนะคะแต่ว่าความเร็วระดับนี้ถือว่าแบบเฮ้ยโอเคมากๆกับความยาวผมขนาดนี้นะคะแล้วก็สังเกตดูปลายผมสางแล้วแบบดูนะไม่ติดไม่พันคือส่วนหนึ่งถ้าเกิดผมเราเสียอะไรเงี้ยมันก็พันระดับหนึ่งแหละแต่ว่าถ้าเกิดแบบเนี่ยช่วงเนี้ยผมก็โอเคถ้าเกิดใช้ไดร์เป่าผมบางอันที่แรงเวอร์ก็จริงนะคะแล้วก็ลมร้อนอะไรเงี้ยพอเป่าปุ๊บผมมันจะพันปุ๊บแล้วพันกันมั่วซั่วคือสางไม่ไปแต่ว่าเนี้ยผมยังมีความชุ่มชื้นลื่นไม่แห้งกรอบคือชอบตรงเนี้ยแหละให้ดูหน้าตากันชัดๆนะคะขนาดประมาณนี้จับถนัดมือดีไซน์แบบสีดำสวยคือจริงๆแอบชอบสีขาวนะแต่ว่าเหมือนจะมีสีเดียวเอาจริงๆสีขาวสวยแต่ใช้แล้วแบบสกปรกง่ายมากเนี่ยไม่ว่าสีดำเงาอย่างเงี้ยรักษาง่ายนะคะนี่เขาเขียนไว้เลยความแรง 2,500 วัตต์นะคะลมแรงเวอร์หน้าสะบัดผมสะบัดพัดปิวแล้วก็ในเรื่องของปรับปุ่มใช้งานต่างๆนะคะเนี่ยก็เป็นแบบดันขึ้นดันลงเนี้ยนะเขาจะมีความแรงลม2 ระดับนะคะ1-2 เลื่อนขึ้นตึกนะอันนี้เป็นระดับความร้อนนะคะอันล่างสุดก็จะเป็นลมเย็นนะ
แล้วก็อันกลางจะเป็นแบบว่าคือมันเป็นเซ็นเซอร์ระบบพิเศษอะระบบเซ็นเซอร์ซึ่งเขาบอกว่ามีเฉพาะใน Panasonic เท่านั้นนะคะไม่ว่าอันนี้มันเจ๋งมากเลยนะช่วยจับระดับความร้อนนะคะไม่ให้ผมเราแห้งเสียจากความร้อนนะแล้วมันก็จะช่วยเหมือนแบบปรับอุณหภูมิให้พอดีในสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะส่วนอันบนสุดก็จะเป็นลมร้อนนะซึ่งหมายว่ามันเป็นความร้อน3ระดับที่ใช้งานได้จริงอะคือสมมติว่าเราแบบเป่าร้อนให้แห้งอะไรเงี้ยเราก็ควรจะใช้ลมเย็นเป่าอีกทีหนึ่งเหมือนเป็นการเซตผมให้มันแบบอยู่ตัวคืออย่าปล่อยให้มันแบบร้อนตลอดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อันนี้อีกอันนึงที่เมย์ชอบมากก็คือระบบ Ionity นะคะคือเขาจะปล่อยประจุลบออกมานะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผมของเราเนี่ยแบบไม่แห้งกรอบมากเกินไปส่วนหัวของไดนะคะก็เป็นแบบหน้าตาทั่วๆไปแต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะกว้างประมาณเท่าไหร่18 มิลนะคะคือมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้แคบมากคือมันกำลังดีมันทำให้ลมเนี่ยมันเข้าแบบโดนตรงจุดที่เส้นผมของเรานะคะแล้วทีนี้ถ้าเกิดคนที่ผมดัดเขาก็จะมีตัวหัวให้เปลี่ยนนะคะก็คืออันนี้เลยนะสำหรับคนที่แบบดัดผมก็เอาไว้เป่าผมอะไรอย่างเงี้ยผมที่แบบดัดมาให้มันแบบเป็นลอนสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากที่โพสต์รีวิวตัวนี้ไปกรุบกริบนะคะว่าแบบโอ้ my god ผมแห้งเร็วเวอร์แล้วก็ผมแบบไม่แห้งเสียเลยมากับชนีผมยาวมากอีกหนึ่งคำถามที่ตามมาในคอมเมนต์ยาวพรึบนะคะว่ากี่บาทคะซึ่งในแคปชั่นเขียนว่าราคาไม่ทราบนะคะก็เลยสุ่มตอบคอมเมนต์ตามความรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะราคาประมาณนี้นะคะคือเขียนว่าน่าจะประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะคะแต่พอไปงานเปิดตัวซึ่งมีแต้วเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ในงานเปิดตัวคือแบบโหยยิ่งใหญ่มากมีกิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะมีประมูลมีแจกรางวัลแล้วก็ทำให้เราได้ทราบราคาอันแท้จริงว่าแก 3,500 บาทมันไม่ใช่เห็นราคาแล้วแบบโคตรถูกเมื่อเทียบกับความชอบความพอใจที่ได้มาคือ 2,490 บาทคือจริงๆไม่เคยใช้ดับใดใหญ่ประมาณนี้มาแล้วก็แบบยี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยแต่คือราคาแพงกว่าแต่อันนี้ไม่รู้สึกว่าคุณภาพกับราคามันแบบมัน make sense มันรู้สึกไปด้วยกันได้มันรู้สึกว่ามันเหมาะสมที่จะซื้อนี่ไงปีใหม่จะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองก็ได้มีความเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็แล้วได้ใช้ทุกวันเฉลี่ยนะคะหาร365เข้าไปเฮ้ยคุ้มและแน่นอนว่าปีใหม่มันก็ต้องมีแบบลดราคาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะตัวนี้นะคะคือเขาลดราคาอีกเหลือประมาณ 2,190 บาทแล้วก็รุ่นอื่นๆก็ลดราคาด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบชอบความแรงความแห้งเร็วชนีผมยาวอะไรอย่างเงี้ยสะดวกคือแบบไม่ว่ารุ่นนี้นะซื้อใช้เองซื้อให้แม่ก็ได้ถ้าเกิดแม่ผมยาวหรือว่าซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยได้หมดนะคือมันคุ้มมากคือโดยรวมส่วนใหญ่แล้วไม่รู้สึกว่าไม่ชอบแบบเอาจริงก็ชอบทุกอย่างแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าแบบมีอะไรที่ไม่ชอบบ้างนะไม่รู้สึกว่าไม่อยากให้ตรงเนี้ยมันพับได้แต่ก็ไม่รู้ว่าด้วยข้อจำกัดของขนาดมันประมาณนี้มันเลยอาจจะไม่แข็งแรงหรือเปล่าถ้าเกิดมันเป็นพับคือด้วยความที่เราแบบอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพกไดนะมันเป็นสิ่งที่แบบต้องพกแต่ว่าอันนี้มันก็อาจจะพกลำบากนิดนึงแต่ไม่เชื่อว่าไม่เกินความสามารถของสตรีไทยนะคะเรื่องความสวยของเราเนี่ยเราสู้ค่ะแล้วก็จะยัดลงไปในกระเป๋าถึงมันจะแบบเถอะท้าสำหรับการเดินทางไปนิดนึงแต่ว่ามันก็ทำให้เราผมแห้งเร็วแล้วก็ไปเที่ยวได้แบบโดยที่ไม่เสียเวลานะคะนั่นแหละนะแท็กแฟนก็ได้บอกให้แฟนซื้อให้ขอเป็นของขวัญอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าแล้วก็ไปช้อปปิ้งกันนะคะไปหาของขวัญไอเดียอื่นๆอีกว่าแบบมีอะไรที่น่าซื้ออีกนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันไปดูนะแล้วก็ไปหานมกินด้วยหิวข้าวมากตอนนี้ก็ตอนนี้จะเข้ามาดูที่ B2S นะคะคิดว่าน่าจะมีพวกแบบว่า power bank หรือว่า diary planner อะไรอย่างเงี้ยนะนี่ทุกคนไม่ว่าจะซื้ออันนี้ให้เพื่อนแหละเป็นแบบว่าที่ใส่การ์ดมันดูดีดูสวยอันนี้ประมาณ400 กว่าบาทนะคะได้แล้ว1 อย่างนี่นะคะถ้าเกิดใครแบบว่าหาแพนเนอร์อะไรเงี้ยน่ารักมากสำหรับปีแบบ2018อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะซื้อไปใช้เองสักเล่มนะคะอันนี้แบบน่ารักมากดูดิแบบให้เป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยได้ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบมีอยู่ในลูกแก้วเงี้ยมันดูแบบเทศกาลมากเมื่อกี้นะคะมันก็ได้ของบางส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูพวกกระเช้าอะไรอย่างเงี้ยในท็อปด้านล่างเนาะคือเอาไปให้ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ดูดีนิดนึงนะคะทุกคนอันนี้มันคือคุกกี้ยอดฮิตที่เราจะได้กินกันตอนปีใหม่เท่านั้นมันกินจนเบื่อเลยแต่ว่าบางคนก็ชอบมากเลยนะมันแบบ
มันคลาสสิกมากๆอันนี้พูดแล้วก็อยากกินก็หลังจากที่ซื้อของเสร็จแล้วนะคะก็มาพักหาข้าวกินเพราะว่าหิวมากอันนี้กินก๋วยเตี๋ยวร้านเจียงลูกชิ้นปลาร้านนี้ลูกชิ้นแบบเด็ดมากอร่อยมากกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะมาต่อไปให้ขนมจะสั่งอันนี้ไปอันนี้น่ากินมากเดี๋ยวมาดูกันว่าของจะเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้กินบ่อยแล้วมันอร่อยมากจริงมาแล้วนี่นะคะเป็นแบบไอติมแล้วก็แบบมีวุ้นมีถั่วแดงมีสตรอเบอรี่มีส้มวันนี้เรากินผลไม้ค่ะเพราะว่าเราเฮลตี้ไม่อ้วนนะคะเพราะกินผลไม้วันนี้นะคะก็พามาช้อปปิ้งกันอย่างที่เห็นเนาะก็ได้ของแบบจุ๊บจิ๊บนู่นนี่นั่นนะคะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับคนที่ดูนะคะว่าปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสอะไรเงี้ยเราจะซื้ออะไรให้กับคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนดีนะคะก็มีแบบอะไรไร้สาระตามสไตล์เพื่อนเราบ้างนะคะหรือว่าอะไรที่จริงจังหน่อยแล้วก็เลือกตามจริงจังตามแบบผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะใครที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องวิดีโอของเมย์นะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็สามารถติดตามเมย์ได้ในช่องทางอื่นตามนี้เลยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะขออวยพรปีใหม่ไปเลยละกันเนาะขอให้ได้ของขวัญที่อยากได้นะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขแฮปปี้กับทุกๆเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย